เลยว่าของของขาย25 บาทครับพี่อันนี้60 บาทครับผมไม้เล็ก70 บาทไม้ใหญ่80แล้วก็อยู่กับสะพาน25ครับแล้วสิคนละที่ได้นะครับไม่ขายเลยแต่ขายต่อละลงกลาตัดยาที่เลี้ยงคนจนใหญ่พ่อแม่ของเราท้องฉันผ่านตาบ้านด้วยเส้นทางละปิดเฮ้ยไม่เสื้อเขาอ่ะคือเห็นได้คือสามารถที่แบบเนี่ย มีเสียงก็อีกอ่ะ
ครับก็ร้อนเลยเนาะสวยอ่ะพี่จังหวัดต่างประเทศต่างประเทศ ด็กแม่งยังหน้าเด็กเลยแม่ง ใช้ต้องเป็นค่ะไม่จบแล้วค่ะไม่ได้เข้ามา จบแล้วด้วยเหรอโหแม่งดูแม่เด็กนี่ของรุ่นกา
มาก็สามอ่ะ 내가 미나리 사진 이렇게 찍어 미나리 얼마나 만족했는 줄 알아? 다리가 진짜 길어 보인다고? 근데 여기 되게 예쁘다. 다리가 진짜 길어.ไฟบนไฟล่างไฟบนไฟล่าง กล้วยโบราณแล้วนะง่ายๆกินไม่หมดข้าวไม่หมดแล้วพ่อแบบนี้เหรอพ่อไปแต่งเก๊กใน กินเลยนะไม่กินแล้ว พาไปกี่คนพาไปกี่คน กินมินิกรอบปิ้งนะครับกินมินิกรอบปิ้งนะครับ ไข่ต้มยำกุ้งค่ะ ข้างหลังคนไหนจีนไหมครับกลับไหนนะครับ
ไปเยอะถ่ายกระทะอย่างเดียว ถ่ายกระทะอย่างเดียว รู้ว่าถ่ายอยู่รู้ว่าถ่ายอ๋อถ่ายครับ น้ำเปล่าสุราเรียกว่าให้พร้อมรับทางการส่วนผมไม่ว่าทำไม่ทราบดี